สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับ KOO Joe Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆให้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นหากเพื่อนๆชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ KOO Joe Channel ได้ผลิตคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันต่อไปและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังข้อมูลเพราะการผลิตคลิปการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ KOO Joe Channel กันด้วยนะครับถ้าเขาไม่เอ่ยปากออกมาว่าชอบเราก็อย่าไปมโนดีกว่าว่าเขารู้สึกดีกับเราเพราะคำว่าเพื่อนของแต่ละคนนิยามไม่เหมือนกันถ้าไม่อยากเจ็บแบบจังๆก็อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมายบางคนคิดว่านี่เรากำลังดูกันอยู่ใครจะรู้ว่าคุณอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาเอาไว้คุยแก้เหงาก็ได้วันนี้ผมจะพาคุณไปดูรู้ไว้จะได้ไม่เจ็บ7สัญญาณส่งซิกที่บอกว่าคุณก็แค่คนที่เขาคุยเล่นมาดูกันว่าสัญญาณต่างๆเหล่านั้นมีอะไรบ้างข้อที่1คุยกันแบบแอบๆซ่อนๆเวลาคนที่มีความรักก็เป็นธรรมดาที่คุณอยากจะเปิดเผยว่าอินเลิฟกับใครแต่เขาคนนี้ไม่เลยเขาทำเหมือนคุณไม่มีตัวตนไม่ยอมไปไหนด้วย2 ต่อ 2หรือไปก็ต้องไปที่ลับตาคนพอเราโกรธเขาก็เข้ามาง้อขนาดเพื่อนๆเราเขายังไม่รู้เลยว่าพวกคุณคุยกันอยู่แบบนี้ไม่ดีแน่ๆครับดูก็รู้แล้วว่าเขาไม่จริงใจกับเราอะครับข้อที่2เป็นฝ่ายทักก่อนตลอดถึงแม้ว่าทุกครั้งที่คุยกันเคมีของคุณและเขาจะเข้ากันดีสักเพียงใดแต่ทำไมเขาถึงไม่เคยเป็นฝ่ายทักคุณก่อนเลยแบบนี้ที่คุยแล้วมันหมายความว่ายังไงครับเขาคุยเป็นมารยาทหรือเปล่านะดูดีๆล่ะอย่ามโนโมเมไปเองนะครับข้อที่3ไม่เคยชวนไปไหนเลยไม่ว่าจะงานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่ฉลองตำแหน่งใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญกับชีวิตของเขาคุณไม่เคยมีส่วนร่วมอะไรในชีวิตของเขาเลยแต่กับคนอื่นเขากลับชวนโดยไม่ต้องร้องขอแบบนี้ก็เห็นชัดๆแล้วว่าเขาไม่ได้อะไรกับคุณเลยถ้ารู้แบบนี้แล้วก็รีบถอนตัวออกมาดีกว่าครับข้อที่4ส่งมาแค่สติ๊กเกอร์บางทีบางครั้งเราพิมพ์ไปตั้งยืดยาวแต่เขากลับตอบมาแค่สติ๊กเกอร์ธรรมดานี่ก็เห็นได้ชัดๆเลยว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับคุณเลยมันเหมือนกับการตอบแบบขอไปทีอะครับแบบนี้ก็ควรจะถอยดีกว่าครับข้อที่5ไปไหนอะไรยังไงไม่เคยบอกมันเป็นปกติของคนที่คุยกันอยู่แล้วว่าเวลาจะไปไหนทำอะไรอยู่กับใครเขาก็ต้องบอกเราไม่ต้องเรียกร้องเพราะถ้าเราสำคัญจริงๆเขาก็จะบอกกับเราเองแต่นี่เขาจะไปไหนเราไม่เคยรู้ทำไมถามก็ไม่บอกจู่ๆก็เห็นไปโผล่ที่โน่นที่นี่แบบนี้ไม่เวิร์กเลยนะครับข้อที่6ให้เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวลองคิดดีๆนะครับแบบไม่ต้องเข้าข้างตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามหรือเปล่าพยายามหาเรื่องมาคุยพยายามหาเรื่องมาเจอพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นพูดจริงๆนะครับความรักน่ะมันไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายจนเกินไปหรอกครับถ้าเขาชอบเราจริงทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องง่ายๆครับข้อที่7ชวนไปไหนก็ไม่เคยไปถึงแม้ว่าพวกคุณจะคุยเหมือนคู่รักก็ตามแต่เวลาที่คุณชวนเขาไปไหนเขากลับปฏิเสธตลอดอ้างว่าไม่ว่างบ้างไปนู่นไปนี่บ้างถ้าเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆเขาก็ต้องออกมาเจอคุณสิถึงจะถูกต้องมันไม่ได้มีอะไรยากเลยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ7สัญญาณส่งซิกที่บอกว่าคุณก็แค่คนที่เขาคุยเล่นเพื่อนๆโดนอย่างนี้บ้างหรือเปล่าครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก campustar.com ด้วยครับถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ KOO Joe Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไปและพบกันใหม่สวัสดีครับ